อยู่บ้านไม่อยากออกไปไหนก็สั่ง Delivery มากินกันดีกว่าค่ะวันนี้สั่งอาหารจากร้านใหม่ๆอิตาลีจาก Peninsula Plaza ค่ะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อริบอายก๋วยเตี๋ยวเรือเพนนินเจ้าแรกในตำนานผัดไทยกุ้งสดข้าวตังหน้าตั้งและยังมีกล้วยไข่เชื่อมที่เป็นของหวานซิกเนเจอร์ของที่ร้านราดด้วยน้ำกะทิชุ่มๆอุ๊ยฟินมากค่ะเนื้อริบอายคือดีมากค่ะสุกกำลังดีมาพร้อมกับซุปเข้มข้นมากคืออร่อยได้โดยไม่ต้องปรุงเลยเมนูอย่างอื่นก็มีอีกเพียบเลยค่ะติดตามได้ที่แฟนเพจใหม่ๆอิตาลีนะคะ